วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญญาศรีชอบธรรม Business Consultant ประจำกรุงโซเฟียสาขาไอคอนสยาม ขออนุญาตนำส่งไลฟ์เดโมประจำวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2563 ในหัวข้อนำเสนอจุดเด่นและเปรียบเทียบสัญญาณ True Move S 4G และ 5G ให้เห็นภาพและเป็นประโยชน์อย่างน้อย 3 หัวข้อค่ะโซเฟียสวัสดีค่ะสเปียบุ๊กยินดีให้บริการค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับสเปียบุ๊กวันนี้สเปียบุ๊กจะมาแนะนำเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์สื่อสารอะไรตามมารับชมกันเลยค่ะและในวันนี้นะคะสเปียบุ๊กก็จะมาพูดถึงสัญญาณ 4G และ 5G ค่ะเมื่อเราเปลี่ยนผ่านจากยุค 4G เป็นยุค 5G มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างและมีอะไรที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายบ้างค่ะขออนุญาตค่ะเรามาเริ่มกันที่ความต่างก่อนนะคะว่าจาก 5G แล้วก็ 4G ค่ะมีความต่างอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะความเร็วในการรับส่งข้อมูลค่ะจากเดิมจะอยู่ที่1 Gigabit per sec ค่ะเปลี่ยนแปลงเป็น20 Gigabit per sec ค่ะทำให้คุณหญิงและคุณชายสามารถรับส่งข้อมูลต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะในส่วนที่2นะคะจะเป็นในส่วนของจำนวนอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ในสถานที่หนึ่งค่ะจากเดิม 4G ค่ะอยู่ที่ 100,000 ตัวต่อตารางกิโลเมตรเมื่อเปลี่ยนมาเป็น 5G ค่ะจะอยู่ที่ 1 ล้านตัวต่อตารางกิโลเมตรค่ะและในความต่างที่3นะคะเวลาในการตอบสนองค่ะจากเดิมค่ะอยู่ที่40 มิลลิเซกเปลี่ยนแปลงเป็น1 มิลลิเซกทำให้ตอบสนองได้ไวมากยิ่งขึ้นค่ะและนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของความต่างระหว่าง 4G ที่พัฒนาไปเป็น 5G ค่ะและมีประโยชน์อย่างไรบ้างในชีวิตประจำวันของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะอย่างแรกเลยค่ะอุปกรณ์ IoT คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายหลายๆท่านอาจจะรับทราบกันอยู่แล้วว่าอุปกรณ์ IoT คืออะไรหรือว่าได้มีการลองใช้งานกันอยู่แล้วนะคะสัญญาณ 5G นี่แหละค่ะที่จะมาช่วยเชื่อมโยงให้อุปกรณ์ IoT ของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะมีความเป็นจริงมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายมีน้องหมาน้องแมวอยู่ที่บ้านค่ะเวลาที่เราจะออกไปไหนแล้วก็เป็นกังวลนะคะว่าน้องๆเขาจะอยู่กันอย่างไรอุปกรณ์ IoT ต่างๆค่ะก็จะช่วยเชื่อมโยงค่ะระหว่างมนุษย์สัตว์เลี้ยงแล้วก็สิ่งของเขาด้วยการผ่านสัญญาณ 5G ที่ดีเยี่ยมของเราค่ะในส่วนถัดไปนะคะตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในยุคโควิดค่ะหลายๆท่านอาจจะได้ work from home หรือว่าเรียนออนไลน์ผ่านทางที่บ้านนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราสามารถวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรือว่าส่งข้อมูลข่าวสารได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะและแน่นอนค่ะสัญญาณ 5G ของ True S เป็นตัวช่วยส่วนหนึ่งที่ดีให้กับคุณหญิงและคุณชายแน่นอนค่ะหรือว่าคุณหญิงและคุณชายท่านใดนะคะที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์ค่ะอาจจะมีการดาวน์โหลดภาพยนตร์ไว้ในแท็บเล็ตเครื่องค่ะจากสมัยก่อนค่ะใช้เวลาในการดาวน์โหลด6 นาทีเมื่อเปลี่ยนมาเป็น 5G ค่ะใช้เวลาเพียงแค่3-6 วินาทีเท่านั้นค่ะและนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นประโยชน์ณปัจจุบันในอนาคตค่ะเรายังมีในส่วนของการแพทย์การคมนาคมหรือว่าการกระบวนการผลิตต่างๆค่ะที่สัญญาณ 5G จะมาเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทุกอย่างพัฒนาก้าวไปค่ะและวันนี้นะคะโซเฟียบุ๊กก็ได้แนะนำในส่วนของยุค 4G ไปยังยุค 5G แล้วถ้าเกิดคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดค่ะมีสงสัยในส่วนใดสามารถติดต่อได้ที่สเปียร์ทุกสาขาหรือว่ามาพบกับสเปียร์บุ๊กได้ที่สเปียร์ไอคอนสยามค่ะและสำหรับวันนี้นะคะสเปียร์บุ๊กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ